ฉันเคยบอกกับเธอหรือยังว่าเธอมีความหมายเพียงใดกับคนที่ใจมันด้านชาฉันเคยบอกกับเธอหรือยังจากวันนี้และทุกเวลาจะมีแต่คำว่ารักเธอจากฉันคนเดิมจะรักไม่เป็นจะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนจากนี้